วัสดีเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะก็วันนี้มาพบกับคุณนี้อีกเช่นเคยนะคะก็วันนี้นะห่างหายกันไปนานกับคุณนี่ใช่ไหมล่ะก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงแล้วก็เลยจะมาโปรโมทชาแนลให้น้องสาวหน่อยนะคะชาแนลนี้มีชื่อว่า Bam Bam Lovely Squishy นะตามนี้เลยเนาะหน้าปกก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะก็เราก็จะไปกดติดตามแล้วก็กดติดตามเสร็จก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะก็ชาแนลนี้นะคะทำเกี่ยวกับพวกสกูชี่สั่งของเกี่ยวกับสกูชี่แล้วก็รับคำท้าเกี่ยวกับสกูชี่นะคะก็ทุกอย่างเกี่ยวกับสกูชี่หมดเลยยกเว้นอันสุดท้ายนะคะเป็นโปรโมทชาแนลกากอันหนึ่งไม่กากน้องสาวเดี๋ยววันนี้ของชาแนลราวนี้ค่ะก็ห่างหายกันไปนาน ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะคือ2 ชิ้นต่อไปกันนะคะอันนี้เป็นชิ้นที่2กับชิ้นที่3คือมันอยู่ติดกันก็เลยหยิบเลยจะเป็นโคราสองสวีท ไปแค่นี้พอ เดี๋ยวไม่รู้จะโดนเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากติดตามช่องน้องสาวสุดที่รักของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย